ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับเราพบกันกับคลิปสรุปคำเทศนานะครับและตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ตอนจบของซีรีส์แค่เปลี่ยนที่ใจนะครับแค่เปลี่ยนที่ใจทุกอย่างในชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับวันนี้พาพี่น้องมาตอนที่5นะครับตอนที่5มีตอนที่ชื่อว่าใจสงบสยบพายุนะครับใจสงบสยบพายุอยากจะอ่านพระวจนะในพระธรรมสดุดีบทที่62นะครับสดุดีบทที่62แล้วเราจะมาดูว่าใจสงบสามารถสยบพายุได้ยังไงนะครับพระวจนะบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลยพวกเจ้าจะโจมตีคนคนหนึ่งนานสักเท่าใดเจ้าทุกคนจะถูกสังหารเจ้าจะเหมือนกำแพงที่เอ็นและรั้วที่โยกเยกพวกเขาคิดแต่จะผลักท่านลงมาจากตำแหน่งสูงเขาพอใจในความเท็จเขาอวยพรด้วยปากแต่แช่งอยู่ในใจจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นเพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาความรอดของข้าพเจ้าทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวสวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้าข้อที่8นะครับประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเราคนฐานะต่ำก็เป็นเพียงแต่ลมหายใจคนฐานะสูงก็เป็นภาพลวงตาเมื่อช่างดูเขาก็ลอยขึ้นเขารวมกันยังเบากว่าลมหายใจอย่าวางใจในการบีบบังคับอย่าหวังลมๆแรงๆจากการปล้นถ้าความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นก็อย่าวางใจในสิ่งนั้นพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้2 ครั้งแล้วว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงเป็นของพระองค์เพราะพระองค์ทรงตอบแทนแต่ละคนตามการงานของเขาพี่น้องจำเป็นที่จะต้องอ่านทั้งบทนะครับเพราะว่าอยากให้เราเห็นถ้อยบางประโยคหรือว่าบางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นเสมอไปนะครับไม่มีใครอยากมีชีวิตที่พบปัญหาทุกคนอยากเจอสิ่งดีๆในชีวิตทั้งนั้นไม่มีใครที่อยากจะมีคนแวดล้อมที่เป็นคนไม่จริงใจนะครับเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าเขาชมด้วยปากแต่เขาก็แทงเราอยู่ข้างหลังทุกคนอยากมีคนแวดล้อมที่จริงใจนะครับทุกคนอยากมีการงานสภาพแวดล้อมในการงานที่ดีทุกคนอยากมีครอบครัวที่ดีแต่ความเป็นจริงแล้วมันเลือกไม่ได้นะครับนั้นพายุเนี่ยสามารถเกิดขึ้นในที่ทำงานของเราได้พายุสามารถเกิดขึ้นในครอบครัวของเราได้นั่นหมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดได้ทุกที่นะครับเกิดได้ทุกที่เพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระเจ้าในขณะที่พระองค์ไปตามที่ต่างๆพระองค์ทำคุณประโยชน์มากมายแต่ยังมีคนที่ไม่ชอบพระองค์นะครับแล้วก็พยายามจับพระองค์พยายามใส่ร้ายพยายามหาความผิดมาให้กับพระองค์ให้พระองค์ถูกจับให้ได้ว่างั้นเถอะนั้นพี่น้องบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเราสามารถควบคุมใจของเราได้นะครับเราจะสามารถสยบพายุได้นั้นสิ่งที่จะช่วยให้เราสงบพายุในชีวิตของเราไม่ว่าอะไรมันจะถาโถมเข้ามาบางคนเนี่ยนะครับครอบครัวก็มีปัญหาการเงินก็ไม่ดีลูกก็ติดเกมตัวเองก็แย่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าทำไมมันมีแต่สิ่งไม่ดีหรือว่ามันมีพายุเกิดขึ้นกับเราหลายอย่างเหลือเกินพี่น้องสำคัญที่เราต้องรู้ว่าพระวจนะตอนนี้เนี่ยบอกได้เราบอกสดุดีบทที่62เนี่ยนะครับบอกเราเลยว่า
สิ่งที่จะช่วยให้เราได้สงบได้ท่ามกลางพายุมีอยู่2อย่างอันนี้2อย่างนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่จะบอกว่าจะสงบยังไงนะครับสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสงบได้ท่ามกลางพายุอันดับแรกเลยนะครับคุณต้องรู้ว่าพระเจ้าเป็นอะไรคุณต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าทรงเป็นอะไรผู้เขียนเนี่ยบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงเป็นสวัสดิภาพของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงเป็นเกียรติของข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นอะไรเราจะไม่ตกใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับวันนี้พี่น้องถ้าคุณมีเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอยากให้เราเองมาทบทวนดูนะครับว่าวันนี้พระเจ้าทรงเป็นอะไรพระองค์เป็นความรอดพระองค์เป็นพระศิลาพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้ความรอดในฝ่ายวิญญาณฉะนั้นพระองค์ยังเป็นผู้ให้ความรอดในเรื่องของการเงินเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของครอบครัวเรื่องของสุขภาพนี่คือความรอดที่ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้รับนั้นสิ่งที่จะช่วยให้เราสงบได้เมื่อเกิดพายุเข้ามาปะทะในชีวิตเราสิ่งแรกคุณจะต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นอะไรและพระองค์จะทำอะไรนะครับพระองค์จะทำอะไรแน่นอนพระองค์จะสงบพายุแน่นอนนะครับสิ่งที่พระองค์จะทำคือทำให้จิตใจของเราเนี่ยเป็นมีความหวังนะครับดังนั้นการใจของเราต้องเป็นใจที่พร้อมที่จะเปลี่ยนพี่น้องที่รักใจสงบเราสงบเองไม่ได้แต่พระเยซูช่วยได้นะครับเมื่อพระเยซูเสด็จขึ้นเรือไปกับเหล่าสาวกและในคืนนั้นเองก็เกิดพายุขึ้นในเรือลำนั้นมีสาวกและมีพระเยซูคริสต์อยู่แน่นอนนะครับพายุนั้นไม่ใช่พายุธรรมดาเป็นพายุที่พระเยซูต้องการจะสำแดงว่าพระองค์เท่านั้นที่สามารถที่จะสงบพายุนี้ได้ฉะนั้นพี่น้องพระองค์จะทำอะไรคือพระองค์จะสงบพายุในชีวิตคุณนะครับเมื่อสาวกอยู่ในเรือแล้วเกิดพายุเข้ามาสุดท้ายเขาพยายามที่จะบังคับเรือด้วยความสามารถของตัวเองแต่เขาบังคับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูทำพระองค์กำลังจะบอกให้รู้ว่าพระองค์นี่แหละนะครับที่จะทำให้พายุมันสงบได้พี่น้องสิ่งที่ช่วยให้เราสงบได้ท่ามกลางพายุคือหนึ่งพระองค์ทรงเป็นอะไรต้องรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่ผมกำลังบอกคุณในใจว่าคุณต้องยอมรับในใจว่าพระเยซูทรงเป็นพระศิลาพระองค์ทรงเป็นความรอดพระองค์ทรงเป็นสวัสดิภาพนะครับไม่มีพายุอะไรทำลายชีวิตเราได้และพระองค์จะทำอะไรนะครับแน่นอนพระองค์จะทรงช่วยเรานะครับสิ่งที่เราจะต้องทำมีอยู่3อย่างเมื่อคุณเจอพายุเข้ามาปะทะในชีวิตเรานะครับสิ่งที่จะต้องทำจำให้ดีมีอยู่3อย่างที่คุณจะถ้าคุณสงบได้คุณจะแก้ปัญหาได้พี่น้องถ้าเกิดเราเองมีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่ามีอะไรที่มันลุมเล้าเข้ามาในชีวิตเราหรือมีคนนินทามีคนกล่าวร้ายคุณมีคนใส่ร้ายคุณมีคนป้ายสีคุณนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำมีอยู่3อย่างอย่างที่1ครับอย่างที่1จำให้ดีคุณต้องเป็นคนที่สงบและคอยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าจิตใจของข้าพเจ้านะสดุดีบทที่62ข้อ1นะครับจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นจิตใจของข้าพเจ้าบอกกับตัวเองว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบและคอยพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องที่รักหลายเรื่องที่เราเองแก้ไขไม่ได้หลายเรื่องที่พระเจ้าให้มันเกิดขึ้นกับเราเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ว่าพายุเกิดขึ้นในเรือและแน่นอนเรือพายุนี้สงบเองไม่ได้แล้วเราไม่สามารถบังคับเรือได้นั้นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เนี่ยนะครับพระเจ้าต้องการจะทำให้เห็นว่าพระองค์เท่านั้นที่สามารถหยุดได้พระองค์เท่านั้นที่สามารถสงบและสยบพายุได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับถ้าเต็มกำลังแล้วเต็มความสามารถแล้วนะเราต้องกลับมาที่หลักการของพระเจ้าเลยนะครับสงบและคอยหรือถ้าคุณกลับคำก็คือคอยอย่างสงบคอยอย่างถ้าทำเต็มที่แล้วนะครับไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะทำเต็มที่แล้วที่เหลือและมันเกินกำลังคือสงบและคอยงั้นพระคัมภีร์บอกต่อไปว่าพระเจ้าเท่านั้นบางสถานการณ์เนี่ยพระเยซูกำลังจะบอกว่าพายุที่เข้ามาพัดมาในชีวิตเราเนี่ยเป็นบทเรียนแห่งการสงบและรอคอยที่เราเองจะรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จัดการพายุลูกนี้ได้งั้นหลายครั้งที่พระเจ้ากำลังจะบอกว่าลูกเอ๋ยปัญหานี้เราจัดการให้
เราเท่านั้นที่ช่วยได้หนี้สินของเจ้านะเราเท่านั้นที่ช่วยได้ปัญหาในที่ทำงานในครอบครัวของเจ้านะเจ้าทำเต็มที่แล้วเราเท่านั้นที่ช่วยได้อันพี่น้องบางทีคุณจะต้องให้ใจของคุณสงบนั่งลงอ่านพระวจนะนั่งลงอธิษฐานนั่งลงให้ใจของคุณมันสงบจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าและเชื่อว่าทำไมครับสิ่งที่พระเจ้าเป็นคือเป็นศิลาเป็นความรอดเป็นสวัสดิภาพและแน่นอนคุณจะสามารถสงบได้ถ้าเรามาถึงจุดที่เรือจะจมซึ่งคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรต่อไปนะครับสิ่งที่จะต้องทำคือนั่งลงสงบและรอคอยนี่คือสิ่งแรกดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ายากนะครับที่ท่ามกลางพายุแล้วคุณจะสงบและเข้ารอคอยนะครับแต่ต้องทำเอาล่ะประการที่2นะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำประการที่1นะครับหลักการที่1คือสงบและคอย2วางใจตลอดเวลานะครับในพระคัมภีร์ในข้อที่8ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาพี่น้องที่รักคุณวางใจในพระเจ้าตลอดเวลาไหมครับคุณวางใจในพระเยซูตลอดเวลาไหมครับตลอดเวลานั้นหมายความว่าทุกเรื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสดุดีบทที่63ข้อที่5จะบอกว่าจิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศวางใจในพระเยซูตลอดเวลาข้อที่8บอกว่าจิตใจของข้าพระองค์แนบสนิทกับพระองค์พระหัตถ์ของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ไว้คุณจะสามารถวางใจในพระองค์ตลอดเวลาได้เมื่อจิตใจของคุณแนบสนิทและเมื่อจิตใจของคุณแนบสนิทกับพระเยซูนะครับคุณจะรู้สึกถึงความอิ่มใจไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตามคุณจะสามารถวางใจในพระเจ้าได้ตลอดเวลานั้นจงวางใจในพระเจ้านั้นในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยหลายคนนะบอกว่าพระคัมภีร์สอนเราเลยบอกว่าอย่าวางใจในฐานะอย่าวางใจในฐานะแต่จงวางใจในพระเจ้านั่นหมายความว่าความวางใจของเราซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนวางใจในเรื่องของฐานะและเรื่องของการเงินและหลายคนเลือกที่จะทิ้งพระเจ้าแล้วไปใส่ใจกับเรื่องของเงินซึ่งพระคัมภีร์บอกเลยว่าอย่าฐานะเป็นเพียงแต่ลมหายใจนะครับมันเป็นภาพลวงตามันไม่ได้ทำให้เรายืนอยู่ในชีวิตจริงๆนะครับเงินมาแล้วเงินก็ไปนะครับนั้นสิ่งที่หลักการของพระเยซูหลักการของพระเจ้าที่สอนเรื่องของการไว้วางใจก็คือหลักการของการถวายคืน 10% หรือหลักการที่ผมขอเรียกว่าหลักการให้พระเจ้าก่อนนะครับหรือว่าบทเรียนคริสเตียนเราจะบอกว่า10ลดคือ 10% แต่แท้จริงเป็นหลักการที่บอกว่าให้พระเจ้าก่อนนะครับถ้าเราสามารถให้พระเจ้าก่อนได้นะเราก็จะสามารถวางใจถ้าเราวางใจในเรื่องยากๆได้นะแน่นอนเรื่องที่ยากที่สุดก็คือเรื่องของการคืน 10% นั่นเองนะครับหรือว่าการให้พระเจ้ามาก่อนนั่นเองนี่คือเรื่องยากนั้นถามว่าทำไมพระเยซูจึงสอนเรื่องนี้ทำไมพระคัมภีร์จึงพูดเรื่องเงินเพราะว่าเงินมักจะต่อสู้กับความเชื่อเสมอนั้นถ้าเราสามารถให้ได้นั้นเรากำลังจะบอกพระเจ้าว่าเรื่องที่ยากที่สุดเราวางใจพระองค์ได้ที่เหลือเรื่องเล็กๆเราก็วางใจได้และเราวางใจได้ตลอดเวลาเอาล่ะพี่น้องนี่คือหลักการที่2วางใจตลอดเวลาทุกเรื่องงั้นถ้าคุณอยากพิสูจน์ตัวเองว่าคุณวางใจทุกเรื่องไหมคุณต้องวางใจเรื่องใหญ่ก่อนนะครับวางใจเรื่องใหญ่ไปเลยคือคุณต้องวางใจพระเจ้าในเรื่องของการเงินนะครับนั้นทุกเรื่องเป็นเรื่องเล็กจริงไม่จริงเรื่องเงินเรื่องใหญ่ที่เหลือเป็นเรื่องเล็กถ้าคุณวางใจเรื่องเงินได้ทุกเรื่องเป็นเรื่องเล็กหมดนะครับนั้นคืน 10% หรือหลักการให้พระเจ้ามาก่อนนะครับเป็นการพิสูจน์ว่าคุณวางใจตลอดเวลาหรือไม่นะครับเอาล่ะประการที่3สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการระบายความในใจต่อพระองค์นะครับพระคัมภีร์บอกว่าจงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรานะครับจงระบายความในใจต่อพระองค์พระองค์เป็นที่ลี้ภัยของเราวิธีสงบพายุที่พัดเข้ามาในใจของเราพัดเข้ามาในความคิดของเราวิธีที่เป็นยาแรงที่สุดวิธีที่พอคุณเริ่มหวั่นไหวพอคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวพอคุณเริ่มรู้สึกเป็นหนูติดจันวิธีที่คุณจะทำได้คือนั่งลงและอธิษฐาน
นั่งลงและอธิษฐานนะพี่น้องบอกกับตัวเองเลยว่าถ้าวันนี้มันว้าวุ่นเหลือเกินถ้ามันมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นแล้วมันว้าวุ่นจงนั่งลงและอธิษฐานและระบายความในใจของคุณต่อพระเจ้าพี่น้องถ้าคุณวางระบายความในใจของคุณต่อมนุษย์คุณอาจจะไม่มีคำตอบก็ได้หรือคุณอาจจะกลายเป็นเรื่องอื่นก็ได้นั้นแล้วคุณระบายความในใจของคุณต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงทราบความในใจของคุณและเราเองเริ่มจะบอกกับพระองค์ว่าเราขอไว้วางใจในพระองค์นั้นพี่น้องชักนี่คือ3หลักการนะครับแค่คุณเปลี่ยนที่ใจนะครับถ้าคุณฟังตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนที่5นะครับคุณจะพบวิธีที่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนง่ายๆนะครับแค่เปลี่ยนที่ใจโลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปนะครับแค่เปลี่ยนที่ใจคุณก็สามารถสยบพายุได้ขอพระเจ้าให้กำลังกับเรานะครับและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราให้เราเองสามารถควบคุมหัวใจของเราได้จำไว้พี่น้องไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณชอบมันจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณอยากได้มันจะเป็นไปอย่างที่คิดแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องสามารถจัดการกับมันได้และวิธีก็คือสงบจำไว้นะครับสงบคอย2วางใจตลอดเวลาและ3ระบายความในใจของคุณต่อพระเจ้านั้น3วิธีนี้จะช่วยให้เราเองพบกับใจอะไรชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะว่าแค่เปลี่ยนที่ใจเท่านั้นเองนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องแล้วพบกันกับซีรีส์ต่อไปนะครับเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้านะครับนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องผ่านซีรีส์นี้นะครับ